คนชอบถามว่ากิฟแต่งรูปยังไงวันนี้มาแต่งให้ดูแล้วค่ะสวัสดีค่ะกิฟนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ออกสื่อแล้วก็มาทำวิดีโอให้ทุกคนดูจริงๆกิฟอยากทำคลิปลง Facebook กับ YouTube มานานแล้วแหละแต่ว่าที่ผ่านมาคือเป็นคนไม่กล้าคุยกับกล้องละมังแค่คุยกับคนแปลกหน้ายังไม่ค่อยกล้าเลยวันนี้จะมาสอนแต่งรูปกันเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วกิฟลงโพสต์ไปในเพจเป็นการแต่งภาพ4แนวว่าทุกคนชอบแนวไหนกันคนเข้ามาโหวตเยอะมากเยอะจนงงเกิดอะไรขึ้นขอบคุณจริงๆค่ะดีใจจริงๆที่ทำให้โหวตกันก็เพราะว่าตั้งใจจะเอามาทำคลิปแรกนี่แหละทุกคนจะได้รู้สึกแบบมีส่วนร่วมนิดนึงเนาะอันที่คนโหวตเข้ามาเยอะที่สุดคือเบอร์ A วันนี้กิฟจะใช้ Lightroom ในคอมแต่งให้ดูแต่ว่าถ้าใครถนัด Lightroom ในมือถือก็สามารถใช้ Lightroom ในมือถือแต่งได้เหมือนกันเพราะว่าเครื่องมือเบสิกเนี่ยมันก็เหมือนกันแต่ถ้าใครใช้ Lightroom ไม่เป็นเลยเดี๋ยวกิฟจะพาใช้แอป VSCO ซึ่งเป็นแอปที่มีฟิลเตอร์สำเร็จรูปเดี๋ยวจะบอกว่าอันไหนที่ให้เอฟเฟกต์ออกมาคล้ายกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าแค่กดคลิกเดียวแล้วมันได้อย่างที่เราต้องการเลยก็ไม่รู้จะเสียเวลาไปแต่งให้มันยุ่งยากทำไมจริงไหมสำคัญคือเรารู้หรือเปล่าว่าเราอยากได้อะไรและเราดูออกไหมว่าภาพแบบนั้นที่เราอยากได้มันมีคาแรคเตอร์ยังไงจะพาแต่งรูปไปพร้อมๆกันแล้วก็แนะนำวิธีที่กิฟใช้เองในการมองสีต่างๆในภาพว่าภาพนี้สีคาแรคเตอร์มันเป็นยังไงบางคนก็เรียกการแต่งภาพแนวนี้ว่าเป็น warm vintage แต่งภาพแบบฟิล์มแต่งภาพแบบย้อนยุคอิฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเรียกว่าอะไรแต่คิดว่าก็คงย้อนยุคแหละเพราะว่าภาพที่ใช้เป็นต้นแบบเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ถ่ายช่วงปี60 70 80ไปจนถึงหนังแบบไททานิก Life of Pi ซึ่งก็ไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่จริงๆที่เราจะแต่งกันวันนี้เนี่ยออกมาคล้ายๆภาพจากไททานิกเหมือนกันนะเหมือนแค่ไหนเดี๋ยวตัดสินกันเอาเองก็กิฟขออนุญาตใช้ภาพตัวเองเป็นต้นแบบละกันเพราะว่าเป็นภาพที่ลงไว้ให้ทุกคนดูในเพจภาพต้นแบบเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายด้วยโน้ต10ถ่ายบนรถไฟไทยตอนนั่งไปเชียงใหม่ส่วนภาพขวาเป็นภาพที่โคเปนเฮเกนถ่ายเมื่อปีที่แล้วสังเกตว่า2ภาพนี้ถึงแม้ว่ามันจะถ่ายจากคนละที่แต่ทิศทางแสงมันใกล้เคียงกันก็คือมันเป็นแสงแบบถ่ายจากด้านหลังเป็นแสงย้อนแสงนิดนึงซึ่งถ้าแสงมันใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะทำให้แต่งง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าเอาภาพจากทะเลทรายมาเป็นต้นแบบแล้วก็พยายามจะแต่งภาพป่าดงดิบให้เหมือนทะเลทรายเนี่ยก็คิดว่ามันก็จะเหนื่อยไปนิดนึงอย่างแรกที่อยากให้สังเกตกันก่อนก็คือคอนทราสต์ของภาพว่ามันใกล้เคียงกันหรือเปล่าอย่างภาพซ้ายเนี่ยสีใต้โต๊ะที่มันมืดที่สุดเนี่ยมันดำไม่สุดพอดำไม่สุดความหมายมันคือเป็นภาพที่เฟดเล็กน้อยสีขาวเองตรงท้องฟ้าก็ไม่ได้เป็นสีขาวสว่างที่สุดเพราะงั้นวิธีที่เราจะแต่งให้ได้เอฟเฟกต์แบบนี้เนี่ยก็คือใช้เคอร์ฟใน Lightroom วิธีก็คือดึงจุดซ้ายด้านล่างซึ่งเป็นจุดสีเข้มเนี่ยดึงขึ้นมานิดนึงก็จะเห็นว่าสีดำมันจะอ่อนลงในขณะเดียวกันเราก็ปรับให้ภาพรวมของเส้นเคอร์ฟเนี่ยมันเป็น S curve เบาๆเพื่อให้ภาพมันยังมีคอนทราสต์ที่น่าสนใจอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันจะแบนต่อไปก็จะเป็นการปรับสีแอมเบียนต์ในภาพรวมหรือว่าสีของบรรยากาศภาพต้นแบบเนี่ยมันจะออกส้มๆแดงๆเนาะแต่ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตรงที่เป็นสีดำที่เข้มที่สุดของภาพเนี่ยมันเป็นดำแบบดำแดงๆส้มๆน้ำตาลสีสว่างตรงท้องฟ้าก็เป็นขาวแดงๆครีมเพราะงั้นกิฟก็เลยใช้เครื่องมือเคิร์ฟสีแดงเพราะงั้นก็เลยดึงเคิร์ฟสีแดงตรงจุดขวาสุดที่เป็นจุดสว่างเนี่ยขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ดึงตรงส่วนที่เป็นชาโดว์เนี่ยขึ้นมานิดนึงให้มันอมแดงแต่พอเราดึงปั๊บภาพรวมมันแดงไปหมดเลยก็เลยต้อง
จิ้มตรงกลางแล้วดึงมิดโทนหรือว่าโทนสีกลางๆเนี่ยให้มันกลับลงมานิดนึงให้มันไม่แดงเกินไปเนี่ยแดงอย่างเดียวมันก็จะยังไม่ได้เอฟเฟกต์ที่เราต้องการกิฟก็เลยไปที่เคิร์ฟสีน้ำเงินซึ่งถ้าเราดึงชาร์โดว์ของสีน้ำเงินลงเนี่ยมันจะกลายเป็นสีตรงข้ามหรือว่าสีเหลืองทำให้ชาร์โดว์มันกลายเป็นแดงบวกเหลืองก็คือเป็นสีออกส้มๆนั่นเองงงไหมจริงเรื่องเคิร์ฟนี่แอบอธิบายยากเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากให้มาเล่าเรื่องเคิร์ฟเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะจริงๆอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้แหละกลัวไม่มีคนดู ต่อไปเป็นฟังก์ชันสำคัญที่ภาพฟิล์มออกมาสีไม่เหมือนกับภาพดิจิตอลเนี่ยเป็นเพราะว่าการเรนเดอร์สีของฟิล์มแต่ละชนิดเนี่ยมันจะให้สีแต่ละโทนเป็นสีเฉพาะตัวเช่นมันจะให้แดงเป็นแดงโทนเนี้ยน้ำเงินโทนเนี้ยในขณะที่กล้องดิจิตอลมันจะให้สีที่ค่อนข้างจะตรงกับความเป็นจริงซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการความจริงถูกไหมเพราะงั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะปรับสีทีละสีให้มันออกมาเป็นสีเฉพาะตัวแบบที่เราอยากได้ซึ่งเราทำได้ด้วยการใช้ฟังก์ชัน HSL ใน Lightroom อย่างภาพที่เราแต่งกันอยู่เนี่ยจะเห็นว่าสีแดดมันเป็นสีออกเหลืองไปนิดนึงเมื่อเทียบกับสีแสงของภาพซ้ายมันจะออกส้มๆเพราะงั้นเราก็จะพุ่งไปที่สีเหลืองแล้วปรับโทนสีเหลืองให้มันส้มขึ้นก็จะได้เอฟเฟกต์ที่ใกล้เคียงกับภาพต้นแบบแล้วก็ดึงให้สดขึ้นนิดนึงเพราะว่าสีส้มมันค่อนข้างจะเด่นอยู่ต่อไปกิฟรู้สึกว่าสีน้ำเงินทางภาพขวาเนี่ยที่อยู่ตรงเรือมันดูผิดที่ผิดทางไปนิดนึงเพราะอย่างภาพทางซ้ายมันจะไม่มีสีน้ำเงินเลยถูกไหมมันจะเป็นสีออกอมเขียวทั้งหมดเพราะงั้นน้ำเงินในภาพเนี้ยถือว่าแปลกปลอมต้องดึงลงก็เลยปรับไปทางเขียวหน่อยคอยยังชั่วให้ซีนลงนิดนึงจะได้ไม่แย่งซีนประมาณนี้ตรงโคมไฟนี่ก็เหมือนกันมันแบบชมพูม่วงๆไงก็ไม่รู้ซึ่งกิฟเป็นคนไม่ชอบสีม่วงแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับภาพตรงไปที่สีม่วงแล้วก็ดึง saturation ลงเอาให้ไม่เหลือซากถ่ายแรงมาก โกรธใครมาประมาณนี้หลังจากนั้นกิฟก็วนไปวนมาอยู่กับฟังก์ชันพวกนี้แหละปรับเคิร์ฟเพิ่มบ้างปรับแสงปรับสีปรับอะไรไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจแล้วก็เป็นอันเสร็จสำหรับคนที่จะใช้แอป VSCO ในการแต่งนะคะกิฟใช้ฟิลเตอร์ C7 ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่เสียตังค์เป็นหนึ่งในอันที่กิฟชอบใช้แล้วก็เอามาปรับนู่นปรับนี่เพิ่มซึ่งปรับแต่ละรอบเนี่ยไม่เคยเหมือนกันเลยแล้วแต่ภาพถ้าใครอยากจะลองก๊อปตัวเลขเป๊ะๆไปใช้ดูก็ได้ค่ะกิฟแปะไว้ให้แล้วแต่ว่าไม่การันตีว่าจะออกมาเหมือนนะเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับภาพตั้งต้นของแต่ละคนด้วยเหมือนผิวคนละสีแล้วใช้รองพื้นเบอร์เดียวกันบางทีมันก็ไม่รอดเนาะก็ลองปรับกันดูจบแล้วต่อไปต้องเป็นประโยคเด็ดของยูทูบเบอร์ทุกคนก็ถ้าชอบก็ฝากกดถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งถ้าคืนนี้ไปดีๆก็อาจจะมีคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะถ้ามีคลิปหน้ามีแหละไปแล้ว